3. สิ่งมีชีวิตยักษ์แห่งทะเลเบอร์มิวดามีรายงานหลายฉบับในช่วงยุค 1960 ถึง 1980 ระบุว่ามีเงาขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาบางครั้งกล้องเรดาร์ของเรือบันทึกได้ว่ามีสิ่งบางอย่างที่มีความยาวเกินกว่า 100 เมตรเคลื่อนที่อยู่ใต้น้ำรวดเร็วและหายไปในพริบตาลูกเรือหลายลายให้ข้อมูลตรงกันว่ามันมีลำตัวยาวคล้ายงูยักษ์บางคนเห็นครีบบ้างเห็นเกล็ดบางคนเชื่อว่าคือซีซาเพนหรือสัตว์ประหลาดนักตำนานนอร์สในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าสิ่งนี้อาจเป็นซากของสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่น